เรือก้านกล้วยซิ่งย้อนไว้เดี๋ยวจะมาทำแข่งกันนะครับผมมีพี่นนท์พี่แมนแม็กเกอร์เมื่อ2 ปีที่แล้วพี่นนท์เอาอันเนี้ยไปทำเป็นกระทงเรือก้านกล้วยซิ่งใครยังจำได้บ้างครับผมวิธีทำไม่ยากนะครับผมใครเคยเล่นบ้างนะเอาก้านกล้วยมาหักเป็น3 เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็เอาไม้ลูกชิ้นเสียบด้านบนนะครับผมหักด้านซ้ายด้านขวานำหนังยางวงใหญ่มาเกี่ยวตรงท้ายซ้ายขวาที่เราบากไว้นะครับผมใบพัดเรือเราจะใช้เป็นไม้ไอติมนะครับผมแบบนี้เลยเรือกระทงซิ่งของพี่นนท์ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูของคนอื่นกันจะเป็นยังไงเรือก้านกล้วยซิ่งกันเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนี่เรือของพี่นนท์ นี่เรือของพี่แม็กนี่เรือของพี่แมน เชียร์พี่นนท์กด1เชียร์พี่แม็กกด2เชียร์พี่แมนกด3เตรียม3 2 1ปล่อยไปแล้วจับ สอง นี่1 สองเอ้ย 1คู่ไปแล้วนะ1 กับ 3 1 กับ 3 1 กับ 3ตีคู่ไปแล้ว1 2แล้ว 1 โอ้ดูของพี่แมนดิโอ้1 แซง1 ติดอยู่แล้ว ไปแล้ว